ชายหาดทะเลชายหาดแม่ลำพึงจังหวัดระยองบ้านเพครับตอนนี้เวลา9 โมง 10 โมงครับคนกำลังลงมาเล่นน้ำที่ชายหาดนะครับเยอะแยะเลยนะครับยาวลงไปโน่นไปแล้วยาวถึงโน่นครับหาดแม่ลำพึงไกลครับสุดสายตาเลยไปทางสัตหีบครับเนี่ยคนบ้านเราก็มาเต็มหมดนะครับคนระยองนี่ไม่ค่อยมีเลยมีแต่คนขายอาหารให้เรากินเป็นคนแถวต่างจังหวัดทั้งนั้นที่มานั่งพักตากอากาศอยู่นี่ครับแล้วมานอนกันคืน2 คืนก็กลับไปพักผ่อนในช่วงสงกรานต์นะครับจะได้มีความสุขแล้วก็จะได้ทำงานกันต่อหลังจากจบหน้าเทศกาลสงกรานต์นะครับตรุษสงกรานต์เป็นอันนั้นของไทยเป็นปีใหม่ของไทยนะครับดูทะเลครับหาดทรายขาวๆทะเลคลื่นซัดสาดครับอย่างสวยงามเลยนะครับถ้าใครไม่เคยมาก็ให้มาซะดีมากครับอากาศเย็นร่มรื่นถึงจะร้อนแต่ก็มีคลื่นและสายลมจากท้องทะเลพัดเข้ามาชายหาดนะครับดีมากเย็นครับเย็นจริงๆครับก็แค่นี้ก่อนนะครับ